อ้าวก็จะเสื้อตัวขาวสวยไหนโน่นนะเดือนนี้บอกวันที่1เป็นไงเดือนหน้าหมดหวีก็150แล้วก็อีกหวีนึง25 บาทก็2 หวี 50 175 2 หวี 50 2 หวี 50 บาทอะไรไหมคะนี่ก่อนจ้าเดี๋ยวเป็นโลอีกจ้าติดหนังใหญ่ไหม50 ของละลายมา50 จ้าวางอย่างนี้ทำงานได้ทานอยู่กำลังโหดนี่กำลัง25 บาทค่ะเล็กนิดหน่อย20 บาทเยอะๆแข่งกันนานกัน
โอเคเอาไปเมืองนอกมาไปเมืองนอกเลยลงคอนเทนต์แล้วไก่ต้มแจกปลาทู โอ้ยมันมารยาทดีนะมันจะกินขนมมันจะขอวางไว้เดี๋ยวอะไรเปล่าเรียกถามทางน้องโขนี่นี่เรื่องเลยดีไม่ดีวันที่3ได้3 วันแต่ว่าเขาคือนักวิ่งไข่ที่ตอนงานนะกิโลละ120ก็ได้ถึง4 วันแล้วเหลือ10 วันจบไปก็เอาแล้วนะซื้อหมดแล้วสายแข็งนะเงี้ยเส้นด้วยฮะด้านนี้นะนักข่าวถามในที่ประชุมครม.เนี่ยมีการหารือกันไหมคะเรื่องตรวจการคำนวณเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่าไม่ได้มีการหารือกันแต่คุณอนุชานะคะฝ่ายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในฐานะที่เป็นผู้บริหารงานค่ะ60วัน
นนี้มาเปรียบได้เล่นนะเป็นการรักเลยนะมันจะตามมาไงถ้าเขาเลี้ยงก็ดีใช่ที่คนนะมะพร้าวขุดกิโลมาซื้อมาง่ายเลยครับบทสดๆวันนี้ตัวละ60 บาทครับเป็นบทตัวอย่างนะครับครับผมเลยครับขายกันอยู่นะครับเป็นบทตัวอยากได้เงินที่สามไปนะครับสนใจรับได้ครับบาทไว้ไหนที่ไหนอ่ะถามว่าต้องเลยไม่ตรวจอ่ะดีก็เลยวันคอนอ่ะก็ได้ทำไรเนี่ยทำด้วยเนี่ยอะไรอ่ะแค่จบยังแค่จบยังละ30กุหลาบ30 30กุหลาบ2